ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่ชื่นชอบในนกเขาใหญ่นะครับเมื่อนี้ก็มาออกไม้อยู่เอ็นอยู่ของ8นะครับเอ็น8ครับนากระจกทุ่งให้ทุ่งนาน้ำทุ่งน้ำทานะครับคือน้ำสวนน้ำหัวน้ำสวนนะครับนี่ครับนี่ไม้บักเสียงไงอยู่ทั้งนั้นครับเสียงไงมือนั่นมันลงบินที่โดนแล้วล่ะครับผมแต่ว่าผมไม่ได้ลงคลิปมันลงไปหานกบินผมบันนี้คนงางมามันบินนี้ครับบินขึ้นมาร้องใส่เป็นครับนี่นกเชียงกันยื่น2ตัวเชียงกลางกับบักเชียงไงเหรอครับรอลุ่นมึงนั้นเป็นครับมันสีมาหานกผมรอบักกงแตกนะครับเมื่อนี้เอาบักกงแตกมาทัดขันอยู่ครับจนรอลุ้นรถติดตามไปน้ำกันครับ